สวัสดีค่ะทรายนะคะทรายเคยมีปัญหาเรื่องท้องผูกมาตั้งแต่เด็กนะคะเป็นคนที่ธาตุหนักถ่ายยากมากเคยใช้วิธีหลายวิธีจะมีทั้งการสวนแล้วก็สวนแบบใช้กาแฟนะคะแล้วก็ใช้ดีท็อกมาบ้างบางยี่ห้อนะคะแล้วก็มาเจอผลิตภัณฑ์ของ Success More ชื่อว่า Phytovy ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานง่ายแล้วก็ตอบโจทย์สามารถแก้ปัญหาในเรื่องของอาการท้องผูกของทรายได้ณตอนนี้ระบบการขับถ่ายของทรายเป็นปกติด้วยไฟโตวีของบริษัท Success More นะคะยอดเยี่ยมมากเลยนะคะท่านใดที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกไม่เคยล้างลำไส้สนใจติดต่อตามเบอร์ข้างล่างได้นะคะสวัสดีค่ะ